รู้สึกว่าถ้ากำลังเฮิร์ตอยู่จะต้องตายแน่จะต้องตายเพราะเพลงนี้พูดเหมือนกันเลยพูดเหมือนทีมไปเลยพี่ก็บอกว่าเป็นคนสวยต้อง move on ค่ะและฝากเพลงต่อไปของพีในซิงเกิลหน้าเฮ้ยมาจากไหนใจไม่มีฉันได้ลงแต่สวยภาพเรากลับกลายเป็นเธอกับเขาไม่มีฉันได้มีเพียงตัวฉันกับความว่างเปล่าต่อจากนี้คงไม่มีเราได้แต่เฝ้าหาใจที่ล้นหายไปใจหล่นครับตามเนื้อเพลงเลยเหมือนแบบว่าสุดท้ายแล้วแบบเรากลับมาหาคนที่เราเป็นผีที่กลับมาหาคนที่เรารักอะไรเงี้ยแต่พอเขามาเก็บห้องเก็บทุกอย่างไปสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เอาไปก็คือแบบของเราอะไรเงี้ยซึ่งหมายความว่าเหมือนทุกๆอย่างที่เราให้เขาไปความรักของเราที่เรามีให้เขาทั้งหมดอะไรเงี้ยเขาไม่ได้รักเราแบบนั้นเลยครับผมก็ตอนแรกเขาให้มา5เพลงเนาะผมไปแอบเลือกใจหล่นเป็นเพลงแรกเลยเพราะรู้สึกว่าพอฟังแล้วมันเป็นเพลงที่ทำนองมูดอารมณ์ทุกอย่างมันใช่เลยอะฮะก็เลยรู้สึกว่า identify กับเพลงนี้แล้วอยากทำเพลงนี้พอฟังเพลงก็เริ่มนึกถึงการ approach ไอเดียเนี้ยฮะก็คือในไอเดียก็คือเหมือนพีพีเป็นวิญญาณเนาะแล้วก็ได้กลับมาบ้านที่เขามี relationship กับตัวแฟนเก่าเขาก่อนที่เขาจะตายแล้วก็เหมือนกลายเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนวิญญาณเล่ร่อนที่ไม่สามารถทำอะไรได้แบบจริงๆเพลงเนี่ยมันก็เล่าถึงความเปลี่ยนแปลงใน relationship ด้วยถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นเหมือนวิญญาณเนาะเข้ามากลับมาบ้านแล้วก็ต้อง say goodbye แต่ว่าถ้าเราจะมองเป็น allegory ก็คือมันจะเป็นฟีลเหมือนคนรัก2คนที่ต้องจากลากันไอ้เพลงเนี่ยแล้วก็ตัว MV ด้วยครับมันสามารถสื่อได้ถึงทั้ง2ฝั่งของ subject matter เนี่ยฮะเมื่อก่อนนั้นฉันมีเธอที่เคยเป็นทุกสิ่งในความจริงในความฝันฉันมีเธอข้างกายไม่ห่างไปไหนเพิ่งได้รู้ในวันนี้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงกลายเป็นฉันที่ถูกทิ้งไว้กับความเสียใจทุกอย่างเลือนหายก็คืออันเนี้ยผม treat ว่ามันเป็นเหมือน minimal set เนาะminimal set ที่ผมพูดถึงก็คือเป็นบ้านนี่แหละมันคือโลเคชันของบ้านหลังหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่มีผนังในบ้านนี้นะฮะก็จะเป็นเห็นเป็นข้าวของเห็นเป็นประตูเห็นเป็นชิ้นส่วนแต่ว่าเราจะไม่เห็น full picture สาเหตุที่ผมคิดถึงไอเดียเนี่ยก็คือเพราะว่าเพลงมันเกี่ยวกับการจากลาเนาะพอเรากลับมาแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่ฟูมันยังมีอะไรที่ขาดว่างมันก็คือเข้ากับสตอรี่เพลงนี้แล้วมันก็เป็น MV แบบการเล่าเรื่องของพีพีเพราะพีพีก็เป็นคนที่จะเล่าเรื่องนี้ให้กับทางคนดูฟังเราถือไปเนี่ยจะยืนอยู่เนี่ยทั้งท่อนฮุกเลยตรงเนี้ยเราว่ามันเป็นมูดที่ต้องแรงขึ้นแล้วคือมันแบบยอมรับแล้วแล้วเราว่าดีเบตอะเป็นช่วงดีเบตระหว่างไม่จากที่เชื่อเกิดอะไรขึ้น พร้อมครับข้างนอกอยากเข้ามานะครับใจไม่มีฉันเดียวแต่สวยภาพเรากลับกลายเป็นเธอกับเขาไม่มีฉันที่มีเพียงตัวฉันกับความว่างเปล่าว่าที่นี้คงไม่มีเราแต่จะเฝ้าหาใจที่ล้นหายไปสุดท้ายแล้วพี่หนาวมาก
พี่ว่าการไล่อารมณ์เนี่ยแหละครับมันคือความยากคือตั้งแต่ที่เรามองหน้าประตูไปอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกหนึ่งว่าแบบเอ้ยเราจะเข้าไปดีไหมเราอยากเข้าไปหรือเปล่าตอนที่เราไปเจอของชิ้นแรกที่เป็นสมุดไดอารี่ที่เป็นแบบไดอารี่คู่ของเราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งว่าแบบเราเจอสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกอะไรเราคิดถึงเขาไหมอะไรเงี้ยพอเราเจอเขาจริงเราก็รู้สึกว่าเราจะเข้าไปหาเขาดีไหมหรือจริงๆเราไม่ควรเข้าไปหาเขาจนสุดท้ายแบบต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ได้คำตอบว่าแบบจริงๆเขาไม่ได้รักเราใน MV นะครับเรื่องคร่าวๆนะครับของทีนก็จะเป็นเราเนี่ยกำลังเข้ามาเก็บของในบ้านทุกอย่างนะครับเหมือนตัวผมจะไปเริ่มใหม่เพราะว่าพีหรือว่าใน MV ในเรื่องเนี่ยครับที่เป็นตีก็เสียไปแล้วเราอะรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลยแต่เหมือนพอเราเข้ามาเก็บของเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้านอาจจะเป็นความรู้สึกหรือว่าบรรยากาศอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราไม่สามารถเห็นเขาได้ก็คือเราก็แค่เดินเข้ามาเก็บของออกไปแต่มันมีความรู้สึกนิดๆหน่อยๆที่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเราอยู่นะอะไรเงี้ยครับว่าการเดินเข้ามาระหว่างการเดินเราว่ามันคือการแบบอยากจะจับเขาอยากจะเรียกความสนใจจากเขาอะไรนี้นะเขาไม่ฟังมันจบแล้วขอยืมมือพี่วิวอารมณ์ได้ไหมครับรอสบายครับ แล้วใครทำอารมณ์ตัวเองแล้วใครกดอารมณ์ตัวเองตัวเองเล่นเองเล่นเองงงก็ได้ยินมาเหมือนกันเรื่องนี้เขาบอกว่าผู้กำกับชอบมากแล้วก็เขาขอทำเพลงนี้เลยเพราะเขารู้สึกว่าแบบเหมือนแบบมันทัชเขามากซึ่งส่วนตัวเพลงพี่ก็ชอบเพลงนี้มากๆเหมือนกันเหมือนพี่ได้ยินเพลงนี้น่าจะเป็นพี่ว่าเพลงนี้คือเพลงแรกของหนังเรื่องนี้เลยที่ส่งมาแล้วก็ตั้งแต่แรกที่ได้ยินรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้ดีที่สุดเหมือนกันแล้วก็พอไปเจอในเซตต่างๆอะไรเงี้ยก็เข้าใจการตีความพุ่มกับแล้วก็เห็นความตั้งใจของเขาจริงๆครับยากไหมครับพี่กระทิงครับยากครับเล่นกับผีต้องไม่เห็นด้วยเลยยากเลยแต่สนุกดีเฮ้ยโหเลยวะใช้ความรุนแรงยกเฉยๆเล่นเวรทำไมโอ้เล่นมาได้แค่เนี้ยไม่ชอบเขาบัดไซว่าเขาก็ใช้ไม่ได้เลยไม่เป็นไรเมมเขาหมดโรนานแล้วเอาฟิลครับเอาภาพจริงเหรอเริ่มเลยจริง
แล้วก็ความยากมันอยู่ที่ว่าตรง blocking เนี่ยแหละครับที่เราต้องเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งให้ได้ทันเนื้อร้องท่อนนี้พอดีอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่าอีกอย่างหนึ่งมันคือการไล่อารมณ์มากกว่าของเพลงนี้แบบเพราะว่าด้วยมุมมองพุ่มกับอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบแล้วเขาอยากให้แบบจุดที่มันพีคจริงๆมันอยู่ตรงฮุกสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวพีฮุกสุดท้ายครับผมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยความไต่เลยอารมณ์มันก็เลยจะยากนิดนึงแล้วก็หลายเทคมากๆแล้วก็ติดเลนส์ด้วยนิดทำอารมณ์เสร็จปุ๊บเอาออกเองเอาเข้าใหม่เอาออกเองครับผม เรื่องของเราจะคงจะลืมมันแล้วทุกๆสิ่งรักของเธอไม่เคยมีจริงอยู่แล้วใจไม่มีชิ้นเดียวแต่สายภาพเรากลับกลายเป็นเธอ ไม่มีฉันไม่มีเพียงตัวฉันกับความว่างเปล่าต่อจากนี้คงไม่มีเราได้แต่เฝ้าหาใจที่หล่นหายไปเป็นไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงใจหล่นนะครับผมก็สามารถไปดู MV กันได้นะครับที่ Bilkin and Yipikit Official นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนี้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับใครเฮิร์ตอยู่เศร้าอยู่ก็อย่าลืมไปใส่แผ่นเสียงเล่นกันนะจ๊ะและสุดท้ายนะครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีด้วยนะครับก็เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ครับ ต่อจากนี้คงไม่มีเรา